ถึงทะเลแล้ว904นะเข้าของจานมาเข้าตรงนี้กันถึงแล้วค่ะห้องนี้ก็จะเป็นห้องแบบ Superior นะคะแล้วก็ Seaview ก็จะมีเตียงเดี่ยว2เตียง2เตียงนอนห้ามนอนกลิ้งไงคะเตียงเล็กพอดีใครคนนอนกลิ้งไม่ได้โอเคค่ะแล้วก็เราจะมีวิวทะเลนะคะชมวิวทะเลกันโอ้ทะเลสวยมากเลยเอาชมแล้วกันค่ะ